สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเหมือนเช่นเคยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับเมื่อทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราที่ได้เป็นแชมป์กลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในรอบ16ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ได้เจอกับตัวแทนจากเยอรมันก็คือทางด้านอาร์บีไลป์ซิกนะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับเป็นทีมที่ล้มยักษ์มานักต่อนักแล้วนะครับไม่สามารถประมาทได้เลยสักนาทีเดียวเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเมื่อเจอกับทางด้านอาร์บีไลป์ซิกที่มีสถิติดีกว่าในการเจอกับทางด้านไลป์ซิกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราในฤดูกาลนี้จะสามารถผ่านทางด้านไลป์ซิกไปได้หรือไม่และจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเรามาดูผลการจับฉลากของทุกทีมในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับที่ได้เจอกับทางด้านอาร์บีไลป์ซิกคู่ที่2นะครับเป็นขับบุ๊กเจอกับทางด้านเบนฟิก้าคู่ที่3นะครับลิเวอร์พูลเจอกับยักษ์จากสเปนนะครับก็คือทางด้านเรอัลมาดริดเอซีมิลานนะครับเจอกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่ต่อมานะครับเป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับทางด้านนาโปลีคู่ที่6นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับทางด้านเชลซีคู่ที่7อินเตอร์มิลานพบกับปอร์โตและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับซึ่งในเลกแรกนะครับก็คือการแข่งขันรอบแรกในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับจะแข่งกันในวันที่14 15 21หรือ22กุมภาพันธ์ปี2023นะครับส่วนเลกที่2นะครับจะเจอกันระหว่างวันที่7วันที่8 14หรือ15นะครับในเดือนมีนาคม2023นะครับก็คือทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะเจอกับทางด้านอาร์บีไลป์ซิกซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับจะออกไปเยือนทางด้านอาร์บีไลป์ซิกก่อนที่จะกลับมาเตะในบ้านของเราเองในเอติฮัดสเตเดียมนะครับก็เป็นช่วงในระหว่างวัน 3-4 วันที่แอดมินได้กล่าวมาเมื่อครู่นี้นะครับเอาละครับมาดูข่าวที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับข่าวนี้เป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านคาร์วินฟิลิปกองกลางตัวรับของเรานะครับที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้โดยทางด้านบอสของเรานะครับบอกว่าอาจจะมีชื่อในตัวสำรองสำหรับการแข่งขันคาราบาวครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับจะเจอกับทางด้านเชลซีในวันพุธที่จะถึงซึ่งบอสได้กล่าวว่าพวกเขารู้สึกดีขึ้นมากเมื่อวานนี้เป็นวันที่2ที่คาร์วินฟิลิปได้ลงซ้อมเต็มรูปแบบกับเราและเขาก็รู้สึกดีทีเดียวเขาจะมีชื่อสำรองในเกมกับเชลซีผมไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือไม่แต่เขาอยู่บนม้านั่งสำรองแน่นอนคาร์วินสำหรับอาการของเขาดีขึ้นเยอะอาการบาดเจ็บของทางด้านคาร์วินฟิลิปนะครับก็คือมีอาการบาดเจ็บทางด้านหัวไหล่และเข้ารับการผ่าตัดในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาและตอนนี้ก็ได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับการกลับมาครั้งนี้ของทางด้านฟิลิปนะครับก็ขอให้สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้แฟนๆบอลได้ชื่นชมต่อไปนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับทางด้านเควินเดอบอยได้ออกมาตอบสื่อเกี่ยวกับอนาคตของทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีข่าวว่าเจ้าตัวขอตัดสินใจในอนาคตในการคุมทัพเรือใบสีฟ้าหลังการแข่งขันฟุตบอลโลกแมนซิตี้พร้อมต่อสัญญาใหม่อีก2ปีก็ตามซึ่งเดอะบอยได้ออกมากล่าวถึงกรณีที่บอสจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาโดยมีใจความว่าผมคิดว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องนี้เพราะเขาอยู่กับเรามานานสำหรับเขาผมคิดว่ามันง่ายมากกว่าด้วยเพราะถ้าเขาไปทีมใหม่เขาต้องเริ่มต้นใหม่แต่ที่นี่เขาอยู่มาแล้ว7ปีทุกคนเข้าใจกับระบบของเขาทั้งหมดแล้วแต่บอกตามตรงนะผมก็ไม่รู้ตอนนี้ทุกคนดูเรียบร้อยดีเขายังมีสัญญาถึงสุดฤดูกาลนี้แล้วค่อยมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทางด้านเควินเดอะบอยที่ได้พูดถึงอนาคตของเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับในทำนองที่ว่าบอสของเราอาจจะอยู่ต่อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าการที่อยู่กับซิตี้มานานนะครับก็ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องไปเริ่มปูพื้นฐานใหม่นะครับซึ่งนักเตะที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็เข้าใจในระบบของเขาดีอยู่แล้วนะครับมาดูข่าวต่อมานะครับข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับทางด้านเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนซิตี้นะครับยอมรับว่าตนเองยังรู้สึกเซอร์ไพรส์กับผลงานของตัวเองกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่ระเบิดฟอร์มสุดฮอตทั้งที่เพิ่งย้ายมาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยยิงไปทั้งหมด23ประตูจากการลงสนามให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมด17เกมเท่านั้นฮาแลนด์ได้กล่าวว่าแน่นอนว่าตอนนี้ผมไม่ได้คาดหวังว่าฟอร์มกับซิตี้จะดีขนาดนี้
หากปราศจากเพื่อนร่วมทีมที่ดีเหล่านี้มันก็คงไม่มีทางเป็นไปได้เลยการมีพวกเขาผมสามารถคาดหวังในการทำหลายๆสิ่งได้ฮาแลนด์ได้กล่าวไว้นะครับซึ่งฮาแลนด์นะครับเขาพูดแบบนี้นั้นหมายความว่าเขาไม่คิดว่าการที่ย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลแรกและสามารถระเบิดฟอร์มยิงแบบเป็นกอบเป็นกำได้ขนาดนี้พร้อมกับเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและรวมทุกรายการ17นัดเนี่ยยิงไปได้ทั้งหมด23ประตูนะครับแล้วเจ้าตัวเองก็ถ่อมตนมากๆนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่ดีเหล่านี้นะครับก็ไม่สามารถทำผลงานได้มากมายขนาดนี้เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ถ่อมตนสุดๆเลยนะครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์มาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับมาโกซินวากุนซือของฟูลแลมได้ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะกล้ำกลืนจากที่ฟูลแลมแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังเสียจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บกุนซือของทางด้านฟูลแลมได้กล่าวว่าแน่นอนว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวไม่ดีเรามาที่นี่เพื่ออ้าแขนรับความท้าทายและเราก็เอาอยู่เกือบหมดแล้วเชียวมันจึงเป็นความพ่ายแพ้ที่ยากจะกล้ำกลืนโดยเฉพาะเมื่อคุณมาเสียจุดโทษในช่วงเวลาท้ายนาทีแบบนี้หลังจากใบแดงและประตูตีเสมอเกมก็สมดุลขึ้นเรารู้ว่าเวลาเราครองบอลเราคงสร้างความแตกต่างได้ไม่มากนักเพราะพวกเขามีคุณภาพพวกเขาปรับระบบจาก4คนมาใช้แผงหลัง3คนในการตั้งเกมแต่เราก็มีคุณภาพมากพอกับการสร้างปัญหาให้กับพวกเขาผมคิดว่าเรามีโอกาสอันยอดเยี่ยมจากจังหวะของแฮร์รี่วินสันถ้าตอนนั้นใจเย็นอีกสักนิดแต่งบอลสักทีเขาคงได้ดวลตัวต่อตัวกับทางด้านแอเดสันไปแล้วนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านกุนซือของฟูลแลมนะครับหลังจากที่เขาได้คุมทางด้านฟูลแลมได้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเรียกได้ว่าทางด้านฟูลแลมนะครับก็สามารถต่อสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าแอดมินมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ